การเมืองยังมีประเด็นเมื่อวานนายกรัฐมนตรีเป็นประธานมอบรางวัลการจัดการขยะมูลฝอยจังหวัดสะอาดประจำปีนี้แล้วก็รางวัลองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีผลการปฏิบัติงานดีเด่นประจำปีเมื่อวานท่านนายกรัฐมนตรีพูดบางช่วงบางตอนนะคะว่านานาชาติต้อนรับเราเป็นอย่างดีแต่ที่ผ่านมามีประเด็นที่ถูกบิดเบือนก็เน้นย้ำว่ารัฐบาลทำตามยุทธศาสตร์ชาติไม่ได้สืบทอดอำนาจแล้วก็บอกว่าไม่อยากจะพูดเรื่องการเมืองเยอะแล้วนะคะการเมืองก็คือการเมืองอย่าเอามาพูดกันทุกวันเจ็บหูเจ็บปาก